ในวิดีโอรีวิว MacBook Pro ที่ผมทำไว้แล้วก่อนหน้านี้ผมบอกเอาไว้ว่าถ้าผมย้อนกลับไปสั่งอีกทีนึงได้ผมคงเลือกสั่งตัวท็อปไปเลยหนึ่งในเหตุผลก็เพราะว่าไอ้ตัวที่ได้มันเนี่ยมันมีความจุแค่256 GB แล้วพอเอามาใช้งานเพื่อตัดต่อวิดีโอ 4K เนี่ยกลายเป็นว่าความจุแค่นี้มันน้อยไปเลยผมก็เลยต้องมานั่งลองหาดู external hard disk หรือ SSD มาต่อวันนี้ได้มาละสวัสดีครับยูทูบเบอร์กลับมาพบกันอีกครั้งที่ Super Tomo Channel สำหรับคนที่เข้ามาดูช่องนี้ครั้งแรกผมทำวิดีโอรีวิวอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ชวนคุยเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับเทคถ้าชอบวิดีโอแนวนี้กดติดตามได้เลยโจทย์ของผมในการหาตัวหน่วยความจำเสริมเนี่ยมีอยู่ 2-3 อย่างก็คือ 1. อยากได้ตัวที่เป็น USB-C เลยไม่ต้องต่อดองเกิล2. ยิ่งเล็กยิ่งดีจะได้พกพาสะดวกแล้วก็ข้อ 3 คืออยากให้มันทนหน่อยเพราะว่าผมมี external ที่ใช้แล้วพังมาหลายตัวเลยหลังจากใช้เวลาลองหาข้อมูลดูในอินเทอร์เน็ตผมก็มาเจอกับยี่ห้อ Angelbird ที่ดูแล้วมันน่าสนใจมากๆก็เลยตัดสินใจละเอาตัวนี้แหละตามมาดูกันเลยดีกว่า Angelbird SSD to go PKT เป็น external SSD ที่รองรับมาตรฐาน USB 3.1 Gen 2 มาพร้อมกับจุดเด่นมากมายทั้งทนแรงสั่นสะเทือนทนฝุ่นทนแรงแม่เหล็กและรังสีเอ็กซเรย์ใช้งานได้ในอุณหภูมิตั้งแต่ติดลบ 20 จนถึง 70 องศาเซลเซียสแถมมันยังทนน้ำได้แบบนิดนึงด้วย SSD to go PKT มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีและ 3 ขนาดความจุที่256 GB 512 GB และ 1 TB โดยส่วนตัวผมรู้สึกลงตัวที่ขนาด512 GB ที่ก็น่าจะตอบสนองการใช้งานของผมได้พอดีด้วยการที่มันเป็น SSD ทำให้มันไม่มีส่วนที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้งานแบบระวังมากจนเกินไปในกล่องมีสายแถมให้2เส้นหนึ่งเป็น USB-C to USB-C ที่เราสามารถใช้ต่อกับ MacBook หรือคอมตัวอื่นที่มีพอร์ตนี้ได้โดยตรงในกรณีที่เครื่องของเราไม่มีพอร์ต USB-C เราก็สามารถใช้สาย USB-C to USB-A ที่มีมาให้เหมือนกันเชื่อมต่อกับพอร์ต USB 3.0 ที่คอมพิวเตอร์สมัยใหม่ทุกเครื่องก็น่าจะมีอยู่แล้วเวลาที่เราเสียบสายเข้าไปที่ตัว SSD to go มันจะเสียบหัวเข้าไปได้ทั้งหมดเลยทำให้รู้สึกว่ามันปลอดภัยดีแต่เวลาที่ดึงสายออกเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแน่นๆหน่อยผมแอบกลัวสายขาดอยู่ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการที่สายมันเสียบเข้าไปได้แบบนี้ก็คือมันทำให้ขนาดของมันที่เล็กอยู่แล้วเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าเล็กพกพาง่ายเข้าไปอีกผมยังไม่ได้บอกใช่ไหมว่ามันเล็กขนาดไหนไปดูเลยดีกว่าในการทดสอบด้วย Blackmagic Disk Speed Test ความเร็วในการอ่านข้อมูลทำได้ที่มากกว่า520 เมกะไบต์ต่อวินาทีส่วนความเร็วในการเขียนข้อมูลอยู่ที่ประมาณ420 เมกะไบต์ต่อวินาทีส่วนในการใช้งานจริงผมทดลอง Copy Folder 2 แบบจากใน Mac ไปที่ PKT แล้วก็ Copy กลับมาโฟลเดอร์แรกขนาด 4.9 กิกะไบต์มีไฟล์วิดีโอที่ผมทำเสร็จแล้ว 6 ไฟล์ขนาดตั้งแต่ประมาณ270 เมกะไบต์จนถึง 1.3 กิกะไบต์ใช้เวลาในการก๊อปจาก Mac ลงไปที่ PKT อยู่ที่12วินาทีหรือประมาณ408เมกะไบต์ต่อวินาทีส่วนเวลาในการก๊อปกลับมาที่ Mac อยู่ที่9วินาทีครึ่งหรือประมาณ515เมกะไบต์ต่อวินาทีอีกโฟลเดอร์หนึ่งเป็นโฟลเดอร์ Google Drive ขนาด 6.6 กิกะไบต์ที่มีไฟล์อยู่ทั้งหมด 1,500 กว่าไฟล์ขนาดตั้งแต่ไม่ถึงกิโลไบต์จนถึงไฟล์ที่ใหญ่ที่สุดประมาณ600กว่าเมกะไบต์เวลาในการก๊อปจาก Mac ลงไปที่ PKT อยู่ที่23วินาทีหรือประมาณ286เมกะไบต์ต่อวินาทีแล้วก็เวลาในการก๊อปกลับมาที่ Mac อยู่ที่ประมาณ18วินาทีหรือประมาณ367เมกะไบต์ต่อวินาทีเมื่อเราลองเปรียบเทียบราคาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกที่สุดแต่สาเหตุหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเท่าที่ผมลองดูอยู่เนี่ย SSD to go PKT เป็น external SSD ตัวเดียวที่รองรับ Trim สำหรับ Mac แบบ Native Trim เป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้การเขียนข้อมูลบน SSD มีประสิทธิภาพมากขึ้นและเป็นฟังก์ชันที่เหมาะมากกับการใช้งานตัดต่อวิดีโอที่มีการเขียนและอ่านไฟล์ขนาดใหญ่อยู่ตลอดเวลานอกจากนั้นแล้วฟังก์ชันนี้ยังช่วยทำให้อายุการใช้งานของตัว SSD นานขึ้นและคงประสิทธิภาพที่ดีไว้ในระยะยาวด้วยนอกจากนั้นแล้วมันสลักชื่อได้ด้วยอันนี้ผมชอบมากๆสรุป Angelbird SSD to go PKT เล็กแรงและสวยถ้าใครกำลังลองหา external SSD อยู่ก็ลองเข้าไปดูได้เลยที่ www.angelbird.com
สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังไว้หน่อยก็คือมันเล็กมากๆก็อย่าไปลืมไว้ที่ไหนล่ะเสียดายตอนนี้ก็เหมือนเดิมถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์ Subscribe แล้วกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆในระหว่างที่รออยู่ก็กดเข้าไปดูวิดีโอเก่าๆก่อนได้ที่ลิงก์ที่โชว์ขึ้นมาข้างๆแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าขอบคุณครับ